ตกปลากดกันส่วนผสมก็มีโรตีกับซอสตาเขียวแต่ไม่มาขวดนะมาเป็นถุงเอาตกเลยว่ะตกก็ตกเป็นเหยื่อพวกเหยื่อปรากฏปลาทะเลปังแต่ไม่ได้ที่ไซส์เท่าไหร่ลองดูเอาไอ้เข้ากัน ตกครั้งแรกอ่ะ ไอ้ไม่เข้ากันก็พอลองสูตรครับเคล็ดลับสูตรมาจาก YouTube เนี่ยปังจะยินมาล้างซะหน่อยเห็นกันได้กันเยอะเกินมาใส่ไว้เท่าไหร่ดีนะใส่เอาให้มันให้ได้ทุกชิ้นอ่ะพอแล้วเดี๋ยวลองคลุกก่อนลอมก็ใส่ประมาณนี้อย่าใส่เยอะเค็มมาปลาเป็นโรคไตนะเนี่ยตัวดีเขาไม่ได้จ่ายนะครับนี่เทไปเลยเทเยอะไปเลยหกทำไงตั้งถุงนิ่มไหมครับเค็มกว่าซีอิ๊วประมาณนี้ได้แล้วพออีกหมูเค็มแล้วนะหมูเยอะเลยมันเค็มแล้วนะพอละเนี่ยรอเลยมดมากินแล้วแหละอร่อยมดอร่อยขยำเหมือนมักบูทะขยำเลยแต่ว่าให้ปลากินปลาไข่ถุงเขาเลยมันน่าจะได้แหละไม่ต้องเค็มเอาไม่กินก็พอมันเอาเยอะเกินใช่เอาซอสตัวเนี่ยซอสไหนเข่าเลิกเนี่ยก็นิดนึงให้มันมีกลิ่นดมคนดมหอมฉุยเลยเนี่ยหอมนี่หอมเรามาลองเหยื่อสูตรหมักผงชูรสกับซอสปลาเขียวเหมือนกินหมูกระทะสูตรเดียวหมูกระทะเลยแต่แกไม่มีน้ำมันหอยเต็มคำแล้วต้องอันนี้นะเพราะหนังหมูมันเหนียวพอแล้วกำลังไงอยู่เลยนี้เนื้อหมูอีกเนี่ยเนื้อมันแซ่บดึงไงก็ปล่อยเบ็ดทิ้งไว้ก็มองถึงหมูเห็นแล้วมันดึงไงฟ้าเบ็ด
เข้าเลยที่ตรงจะตกทีเดียวเข้าเลยไปอะไรเนี่ย เรียบร้อยนะฮะปลาหายเรียบเรือเขาออกนะฮะเนาะเรือเขาจะออกไปเป็นเดือนครับออกทีเดียวปลาผมไปเป็นเดือนเหมือนกันครับ ดูน้ำดิโอ้โหออกอย่างนี้โอ้โหนะฮะไปแล้วเรือเขาไปแล้วครับปลาผมก็เหมือนกัน เป็นน้ำขุดมาถึงก็ตาย โอ้ยปลามันก็เล่นอยู่แค่ผิวน้ำเองคุณนั้นนี่ปลาอะไรไปอยู่กลับกี่รอบไป ทำอะไรนะ เอาเรือออกหนองมั่งน่าจะเรือเทียบไว้ข้างนอกเตรียมออก เนี่ยดีเลยนะตำคนติดเลย น้ำขึ้นอยู่ครับก็ตกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหยื่อที่ตอนแรกบอกไปก็เป็นเหยื่อหมูธรรมดาผสมกับรสดีแล้วก็ผสมกับซอสปลาเขียวอันเนี้ยตามนี้เลยก็ไม่ใหญ่เกินนะครับก็ไซส์กำลังดีมีเล็กบ้างแต่ก็มีใหญ่อยู่ได้ประมาณกี่ตัวหลายตัว นะฮะก็เป็นธรรมดาใช้ทุ่น1 อันไม่ใช่ทุ่น1 อันใช้ทุ่นจะตกง่ายกว่านะครับก็ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ไปแล้วครับเจอกันครับ